เสียงกีตาร์โปร่งพลิ้วไหวในช่วงเย็นวันศุกร์ดึงดูดให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาในซอยเล็กๆย่านดนตรีใจกลางกรุงเทพหยุดฟังท่วงทำนองเต็มไปด้วยจังหวะสนุกสนานแต่ในเนื้อหามีความเหงาแฝงอยู่ความรู้สึกที่อัดแน่นในเสียงเพลงบอกเล่าเรื่องราวของพิมพ์อดีตนักกีตาร์สาวผู้เคยมีชื่อเสียงจากวงอินดี้ชื่อดังในยุคทองของดนตรีสดเธอสวมเสื้อเชิ้ตฮาวายลายดอกทรงผมสั้นเซ่อๆดวงตาคมมีเสน่ห์เหมือนนักแสดงในภาพยนตร์ยุค 90 พร้อมด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่ทำให้ใครหลายคนต้องเผลอใจแต่ในขณะเดียวกันรอยยิ้มนั้นกลับดูเหมือนหน้ากากที่ซ่อนความว่างเปล่าเอาไว้หลายปีก่อนชื่อเสียงของพิมพ์โด่งดังในหมู่วัยรุ่นเธอเป็นมือกีตาร์ฝีมือฉกาจของวง The Windmill ที่มีเพลงฮิตติดชาร์ตหลายเพลงทุกครั้งที่เธอขึ้นเวทีจะมีสาวๆหลายคนส่งดอกไม้ให้เธอบางคนถึงกับสารภาพรักด้วยความกล้าหาญเธอได้รับทั้งความรักความชื่นชมและความหลงใหลอย่างล้นหลามแต่ในใจของเธอกลับรู้สึกว่าความรักเหล่านั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่หายวับไปเหมือนควันไฟพวกเธอชอบพิมพ์จริงๆหรือแค่ชอบภาพลักษณ์ของพิมพ์มักจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอแม้จะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคนแต่ทุกความรักที่เข้ามากลับจบลงด้วยความผิดหวังเพราะไม่มีใครอยู่ข้างเธอนานพอที่จะเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของเธอหลังจากวง The Windmill ยุบตัวลงพิมพ์ก้าวออกจากวงการและหันมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเธอเริ่มรับเล่นดนตรีในร้านกาแฟและงานเล็กๆเพื่อความสุขส่วนตัวไม่ได้สนใจเสียงปรบมือหรือชื่อเสียงอีกต่อไปเย็นวันหนึ่งขณะที่พิมพ์เดินถือกีตาร์กลับบ้านเธอผ่านหน้าร้านดอกไม้เล็กๆชื่อบ้านดอกไม้แก้มบุ๋มดอกไม้นานาชนิดถูกจัดเรียงอย่างมีศิลปะกลิ่นหอมละมุนลอยฟุ้งพิมพ์หยุดมองอย่างไม่รู้ตัวความอบอุ่นของร้านตัดกับบรรยากาศเร่งรีบของเมืองใหญ่เหมือนโอเอซิสเล็กๆกลางความวุ่นวายดอกไม้พวกนี้จัดเหมือนมีชีวิตเลยพิมพ์พึมพำก่อนที่สายตาจะเหลือบเห็นเจ้าของร้านสาวคนหนึ่งที่กำลังจัดช่อดอกกุหลาบสีขาวในแจกันเธอคนนั้นมีผิวขาวอมชมพูใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆดวงตาเป็นประกายสดใสเหมือนดอกไม้แรกแย้มผมยาวสลวยถูกรวบครึ่งหัวอย่างเรียบง่ายเสียงนุ่มทุ้มของเธอดังขึ้นสนใจดอกไม้เหรอคะพิมพ์รู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลงเธอเผลอยิ้มและตอบไปด้วยท่าทีขี้เล่นถ้าผู้หญิงสวยๆมาขายดอกไม้แบบนี้ใครจะปฏิเสธได้ล่ะเจ้าของร้านหัวเราะเบาๆดอกไม้ไม่ได้ช่วยจีบใครนะคะแต่ช่วยเยียวยาใจได้คำตอบนั้นทำให้พิมพ์แปลกใจมันต่างจากคนอื่นที่มักจะตอบโต้ด้วยคำหวานหรืออายม้วนกลับไปแต่หญิงสาวตรงหน้าเหมือนมีกำแพงอ่อนโยนที่ค่อยๆปิดกั้นระหว่างกันและกันเธอชื่ออะไรเหรอพิมพ์ถามพร้อมรอยยิ้มแก้มขยิงสาวตอบพร้อมกับส่งดอกไม้ให้พิมพ์ดูพิมพ์ไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นกับใครแบบนี้มานานแล้วแม้เธอจะเคยเจอผู้หญิงสวยมากมายแต่แก้มมีบางอย่างที่ต่างออกไปความเรียบง่ายที่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจพิมพ์มองดอกไม้ในมือแล้วนึกในใจว่าความสวยงามของดอกไม้และเจ้าของร้านดอกไม้อาจจะมีพลังพิเศษบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้งในใจของพิมพ์มีคำถามผุดขึ้นว่านี่คือโอกาสของความรักครั้งใหม่หรือเปล่าเสียงกีตาร์ในหัวใจของพิมพ์เริ่มบรรเลงอีกครั้งท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกไม้และความอบอุ่นจากรอยยิ้มของหญิงสาวที่ชื่อแก้มเธอไม่รู้เลยว่าการพบกันครั้งนี้
จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลและบทเพลงที่เคยจบลงไปอาจกำลังรอวันที่จะถูกเขียนขึ้นใหม่เสียงลมร้อนพัดผ่านถนนสายเล็กในย่านเก่าบรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นดอกไม้จากร้านเล็กๆแห่งนั้นบ้านดอกไม้แก้มบุ๋มหลังจากวันแรกที่ได้พบกันพิมพ์ก็แวะมาที่นี่แทบทุกวันเหมือนโดนสะกดใจบางครั้งเธอมาพร้อมกีตาร์บางครั้งก็มานั่งเฉยๆเพื่อมองเจ้าของร้านผู้แสนสงบและงดงามในความธรรมดาของเธอเอาดอกกุหลาบอีกแล้วเหรอคะแก้มถามด้วยรอยยิ้มขณะห่อดอกไม้ใส่กระดาษลายเรียบหรูพิมพ์พยักหน้ายิ้มกว้างพลางตอบติดตลกคราวนี้ไม่ใช่เอาไปจีบใครหรอกนะเอาไปวางที่บ้านให้รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาบ้างแก้มมองพิมพ์อย่างสงสัยแปลกนะคะแก้มไม่เคยคิดว่าคนอย่างคุณจะรักความเรียบง่ายแบบนี้พิมพ์หัวเราะคนอย่างพิมพ์นี่คนแบบไหนกันเหรอแก้มหลบสายตาเล็กน้อยแต่ตอบด้วยความจริงใจคนที่มีเสน่ห์แบบคุณดูเหมือนจะชอบอะไรที่ฉูดฉาดและหวือหวาไม่ใช่คนที่แวะมานั่งคุยเล่นในร้านดอกไม้ทุกเย็นแบบนี้พิมพ์หัวเราะเบาๆแต่น้ำเสียงนั้นแฝงความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดบางทีพิมพ์อาจจะแค่กำลังค้นหาว่าความสุขที่แท้จริงมันหน้าตาเป็นยังไงเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของพิมพ์และแก้มกลายเป็นความคุ้นเคยอย่างอ่อนโยนแก้มไม่ใช่ผู้หญิงที่เอาใจหรือพูดหวานๆแบบที่พิมพ์เคยชินเธอทำในสิ่งเล็กๆแต่แสดงถึงความใส่ใจเสมอเช่นชงชาเย็นหอมกลิ่นมะลิให้ในวันที่พิมพ์มีเหงื่อซึมเต็มใบหน้าหรือค่อยๆปัดเศษดอกไม้บนโต๊ะหลังที่พิมพ์นั่งโดยไม่พูดอะไรคุณแก้มพิมพ์เอ่ยขึ้นในวันหนึ่งขณะนั่งมองแก้มจัดดอกคัตเตอร์ขาวลงแจกันทรงแก้วใสคุณทำให้พิมพ์อยากเป็นคนที่ดีขึ้นจริงๆนะแก้มชะงักแต่เพียงครู่เดียวก็กลับมายิ้มอ่อนโยนคนเราทุกคนมีด้านที่ดีอยู่แล้วค่ะแค่ต้องหาวันที่จะได้แสดงออกมาพิมพ์เริ่มทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อนเธอเลิกส่งข้อความหวานๆให้ใครต่อใครในโซเชียลเลิกใช้ชีวิตแบบผิวเผินเพื่อหลีกหนีความว่างเปล่าแต่ใช้เวลาไปกับสิ่งเล็กๆเช่นการเรียนรู้ชื่อของดอกไม้ที่แก้มชอบหรือคอยช่วยจัดร้านในช่วงเย็นโดยไม่ต้องให้แก้มร้องขอวันหนึ่งพิมพ์ตั้งใจกับการทำเซอร์ไพรส์เล็กๆเธอเล่นกีตาร์เพลงอะคูสติกหน้าร้านแก้มในช่วงเย็นขณะที่ร้านเต็มไปด้วยลูกค้าที่แวะเข้ามากลิ่นดอกไม้ลอยไปพร้อมกับเสียงกีตาร์บอกนายเกินสายลมรีบมาแต่ทำให้โลกนี้งดงามแค่รอยยิ้มเดียวที่เธอให้มาก็ทำให้ใจฉันสั่นเธอคือคำตอบของทุกความหวังคือความฝันในวันที่ใจอ่อนล้าไม่ต้องการสิ่งไรมากกว่านี้เพียงมีเธออยู่ตรงนี้ฉันก็พอแล้วคลายผ่านรอบที่ว่างเปล่ามากมายเหมือนเดินทางในความเดียวดายแต่เธอทำให้ฉันเข้าใจว่ารักแท้ไม่ต้องการอะไรนอกจากเธอคือคำตอบของทุกความหวานคือความฝันในวันที่ใจอ่อนล้าไม่ต้องการสิ่งไรมากกว่านี้แค่มีเธออยู่ตรงนี้ฉันก็พอแล้ว
ทุกความหวังคือความฝันในวันที่ใจอ่อนร้าวไม่ต้องการสิ่งใดมากกว่านี้แค่มีเธออยู่ตรงนี้ฉันก็พอแล้วและเธอคงดีไม่แน่นอนแต่ฉันจะขอเดินไปด้วยใจอ่อนโยนจะอยู่ตรงนี้และเป็นของเธอตลอดไปแก้มที่ยืนประคองแจกกันเล็กๆในมือดวงตาของแก้มสะท้อนความเขินอายปนความอบอุ่นเสียงปรบมือดังขึ้นจากลูกค้าในร้านแต่พิมพ์กลับไม่ได้สนใจใครนอกจากเธอคนนั้นเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่การแสดงเพื่อใครแต่เป็นการเปิดใจของเธอเองแก้มเดินเข้ามาหลังจากลูกค้าทยอยออกไปหมดเธอถือแก้วชาเย็นมาวางตรงหน้าคุณพิมพ์คุณเคยคิดบ้างไหมว่าตัวเองจะรักใครจริงๆได้พิมพ์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าพิมพ์เคยกลัวว่ารักใครแล้วเขาจะไม่เชื่อว่าพิมพ์รักเขาจริงแต่ตอนนี้พิมพ์อยากลองดูอีกสักครั้งกับใครบางคนแก้มสบตาเธอก่อนจะยิ้มและพูดว่าขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ดีที่สุดนะคะกลิ่นดอกไม้ในฤดูร้อนยังคงหอมละมุนในอากาศแม้คำพูดของแก้มจะฟังดูคล้ายเป็นกำลังใจธรรมดาแต่ในใจของพิมพ์รู้ดีว่าเธออยากให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและตลอดไปเธอจะมอบความรักอย่างตั้งใจแม้ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรครั้งนี้เธอจะไม่ถอยกลับไปเป็นคนเดิมอีกต่อไปบ่ายวันหนึ่งในช่วงต้นฤดูฝนเสียงฟ้าครึ้มคล้ายจะเตือนให้ผู้คนระวังเม็ดฝนที่กำลังจะโปรยปลายแต่ในร้านบ้านดอกไม้แก้มบุ๋มกลับเต็มไปด้วยกลิ่นดอกลิลลี่สีขาวที่แก้มกำลังจัดช่อส่งลูกค้าดอกไม้ถูกจัดเรียงอย่างพิถีพิถันในโทนเรียบง่ายแต่สง่างามจนดูราวกับงานฝีมือของศิลปินพิมพ์ยืนมองแก้มอยู่เงียบๆตั้งแต่เธอเข้ามาในร้านหัวใจเธอหนักอึ้งด้วยความรู้สึกที่ก่อตัวมานานและพร้อมจะทะลักออกมาในวันนี้พิมพ์สูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่ยังคงแฝงความอบอุ่นแก้มเราอยากคุยอะไรกับเธอหน่อยแก้มเงยหน้าขึ้นจากช่อดอกไม้ยิ้มบางๆอย่างที่เธอเคยทำเสมอว่ามาสิคะพิมพ์ก้าวเข้าไปใกล้รู้สึกถึงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกลิลลี่ที่ลอยอยู่ในอากาศมันเหมือนโอบรอบหัวใจเธอและทำให้เธอแน่ใจว่าเวลานี้คือเวลาที่เธอต้องพูดออกไปเราชอบเธอนะเสียงของพิมพ์มั่นคงกว่าที่คิดแต่ในความเงียบหลังจากนั้นหัวใจของเธอกลับเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาเราไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยเธอเป็นคนแรกที่ทำให้เราอยากรักใครอย่างจริงใจแก้มยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวางมือจากช่อดอกไม้และหันมามองพิมพ์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนแต่ก็มีความเศร้าลึกซึ้งซ่อนอยู่พิมพ์เราไม่รู้จะพูดยังไงดีพิมพ์รู้สึกเหมือนเวลารอบตัวหยุดนิ่งเธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติก่อนที่แก้มจะพูดประโยคที่ทำให้ทุกอย่างในโลกของเธอพังทลายเรากำลังจะแต่งงาน
พิมพ์เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจเธอหันไปมองแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของแก้มซึ่งเธอไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนความเงียบในร้านกลายเป็นเสียงก้องสะท้อนอยู่ในหูของเธอแต่งงานพิมพ์ทวนคำเหมือนคนที่ไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินแก้มพยักหน้าแววตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลใช่ครอบครัวของเราเป็นคนจัดการเรื่องนี้เราพิมพ์หัวเราะในลำคอเบาๆราวกับพยายามจะฝืนความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาแต่เธอรักเขาไหมแก้ไม่ตอบทันทีเธอก้มหน้าลงและเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเราไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวังคำตอบนั้นเหมือนคมมีดที่เฉือนลึกเข้าไปในใจพิมพ์เธอรู้ว่าความรักที่เธอทุ่มเทให้แก้มอย่างซื่อตรงกำลังจะจบลงด้วยความจริงอันโหดร้ายพิมพ์พยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นช่างเปราะบางเธอกลัวว่าถ้าพูดอะไรออกไปอีกเสียงของเธอจะแตกสลายและเผยความอ่อนแอทั้งหมดงั้นยินดีกับเธอด้วยนะแก้มมองพิมพ์ด้วยความรู้สึกผิดเธอรู้ดีว่าคำพูดของพิมพ์นั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่พิมพ์เราขอโทษพิมพ์พยักหน้าพยายามยืนนิ่งให้ดูเข้มแข็งที่สุดก่อนจะหันหลังเดินออกจากร้านไปโดยไม่พูดอะไรอีกทิ้งไว้เพียงเสียงกริ่งประตูร้านที่ดังขึ้นแผ่วเบาและกลิ่นดอกลิลลี่ที่ยังคงหอมจางๆเมื่อพิมพ์กลับมาถึงห้องพักเล็กๆของเธอนั่งลงที่ขอบเตียงกีตาร์ไม้ตัวโปรดของเธอวางอยู่ใกล้มือเสียงฝนโปรยปลายลงมากระทบหน้าต่างเหมือนจะปลอบโยนหัวใจที่บอบช้ำพิมพ์คว้ากีตาร์ขึ้นมาและเริ่มเล่นท่วงทำนองที่เธอเคยใช้สร้างความสุขให้ผู้คนแต่ครั้งนี้เสียงกีตาร์กลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความสับสนเสียงของเธอสั่นเครือขณะร้องออกมาเธอคือความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงคืนนั้นพิมพ์นั่งอยู่กับกีตาร์ของเธอจนถึงรุ่งเช้าความหวังและความฝันเกี่ยวกับความรักที่เธอเคยมีถูกบดขยี้จนแตกสลายแต่สิ่งที่หลงเหลือคือความเข้มแข็งที่ค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้นพิมพ์มองตัวเองในกระจกดวงตาเธอแดงช้ำจากน้ำตาแต่ภายในนั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไปเธอตัดสินใจว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ความเสียใจครั้งนี้ทำลายชีวิตของเธอจะก้าวต่อไปแม้ว่าจะต้องผ่านความเงียบเหงาที่กัดกินใจเสียงฝนยังคงตกโปรยปลายแต่เสียงกีตาร์ของพิมพ์ก็ค่อยๆกลายเป็นเสียงของการเริ่มต้นใหม่แม้ความรักครั้งนี้จะจบลงด้วยความไม่สมหวังแต่พิมพ์รู้ดีว่าเสียงเพลงในหัวใจของเธอยังไม่จบเพียงแค่นี้เธอจะลุกขึ้นอีกครั้งและบทเพลงต่อไปจะเป็นบทเพลงที่เธอเขียนเพื่อตัวเธอเองเช้าวันใหม่มาถึงแต่ความเงียบยังคงปกคลุมหัวใจของพิมพ์เหมือนหมอกที่ไม่ยอมสลายพิมพ์เก็บกระเป๋าเดินทางใบเล็กหยิบกีตาร์ตัวโปรดขึ้นสะพายหลังและออกเดินทางจากกรุงเทพโดยไม่มีจุดหมายชัดเจนราวกับต้องการหลีกหนีความทรงจำที่บาดลึกทุกครั้งที่นึกถึงรอยยิ้มของแก้มหลังจากการเดินทางหลายชั่วโมงพิมพ์ก็มาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือบ้านไม้2 ชั้นที่ตั้งอยู่ติดริมทุ่งนาปลิวลมดูเงียบสงบแต่มีเสน่ห์เธอตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้และเปิดร้านเครื่องดนตรีเล็กๆชื่อสายลมและเสียงเพลงตั้งอยู่ริมถนนสายหลักของหมู่บ้านเป็นร้านเล็กๆที่ขายกีตาร์โปร่งเก่าอูกูเลและเครื่องดนตรีพื้นเมืองเช่นซอและขลุ่ยไม้ไผ่วันแรกของการเปิดร้านไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยมีเพียงเสียงลมพัดผ่าน
และใบไม้แห้งปลิวไปตามทางพิมพ์นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์มองดูแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่างเธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือเศร้าใจเท่าเดิมแล้วแต่เธอกลับรู้สึกว่างเปล่ากีตาร์ไม้สีน้ำตาลที่เธอรักวางอยู่ใกล้มือแต่เธอไม่เคยแตะมันอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นเธอเกลียดความเงียบที่แฝงอยู่ในท่วงทำนองเพราะมันทำให้เธอหวนคิดถึงเพลงรักที่ไม่สมหวังวันหนึ่งยายสองเจ้าของสวนดอกไม้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านแวะมาพร้อมตะกร้าดอกดาวเรืองสีเหลืองสดใสเธอยิ้มกว้างและวางตะกร้าดอกไม้ลงบนโต๊ะไม้หนูพิมพ์ใช่ไหมลูกยายเห็นหนูมาพักอยู่แถวนี้หลายวันแล้วเอาดอกไม้ไปวางในร้านจะได้ไม่เงียบจนเกินไปพิมพ์ยิ้มบางๆขอบคุณยายสองแม้จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับความใจดีของคนแปลกหน้าแต่เธอกลับรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ค่อยๆแทรกผ่านกำแพงหัวใจมีเด็กในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อน้องจ๋าวัย10 ขวบวิ่งเข้ามาในร้านด้วยความตื่นเต้นน้องจ๋ามองกีตาร์ที่แขวนอยู่บนผนังด้วยดวงตาเปล่งประกายพี่สาวคะนี่คือกีตาร์จริงๆใช่ไหมหนูไม่เคยเห็นใกล้ๆเลยพิมพ์พยักหน้าและยิ้มบางใช่แล้วกีตาร์โปร่งน้องจ๋ายิ้มกว้างพี่เล่นให้หนูฟังหน่อยได้ไหมพิมพ์ชะงักมือเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อน้องจ๋าส่งสายตาอ้อนวอนเธอหันไปมองกีตาร์ของตัวเองที่วางพิงผนังแม้ใจหนึ่งอยากจะหยิบมันขึ้นมาเล่นแต่ความทรงจำที่เจ็บปวดทำให้เธอเลือกที่จะสายหน้าเบาๆพี่ยังเล่นไม่ได้ตอนนี้หลังจากน้องจ๋าวิ่งกลับไปพิมพ์นั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งความเงียบในร้านทำให้เธอรู้สึกหน่วงแน่นในอกเธอรู้สึกเหมือนความฝันครั้งเก่าของเธอยังคงวงเวียนอยู่รอบๆคืนนั้นพิมพ์เปิดหน้าต่างร้านออกว่างมองดูทุ่งนาที่ลู่ตามลมเสียงจิ้งหรีดและแมลงกลางคืนดังเบาๆรอบตัวเธอสูดลมหายใจลึกพยายามปล่อยให้ความเจ็บปวดจางหายไปพร้อมสายลมที่พัดผ่านเราจะไม่หนีไปจากความเจ็บปวดแต่เราจะค่อยๆอยู่กับมันให้ได้วันต่อมาพิมพ์นำกีตาร์ตัวเก่าออกมาวางไว้บนเคาน์เตอร์ไม่ใช่เพื่อเล่นแต่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับตัวตนของเธอเองมันเป็นเหมือนคำสัญญาที่เธอให้ไว้กับตัวเองว่าสักวันเธอจะกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งไม่ใช่เพื่อลบความทรงจำเก่าๆแต่เพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเสียงเพลงที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ค่อยๆเลือนลางแต่ในความเงียบนั้นยังมีบางอย่างที่รอวันจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งกลางความเงียบสงบของหมู่บ้านเล็กๆพิมพ์ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองแม้เธอจะยังไม่พร้อมจะจับกีตาร์ขึ้นมาเล่นแต่เธอก็เริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้งเสียงที่บอกว่าเธอจะไม่จมหายไปในความเสียใจตลอดกาลยามบ่ายในร้านสายลมและเสียงเพลงเงียบสงบเหมือนเช่นเคยแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างกระทบกีตาร์ไม้ตัวเก่าที่ตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์จนเกิดเงาวาวับเสียงใบไม้ไหวแผ่วเบาแต่ความเงียบนั้นถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเรียกอันคุ้นเคยเฮ้ยพิมพ์นี่เราต้องขับรถเป็นชั่วโมงกว่าจะเจอร้านเล็กๆแบบนี้เลยนะพิมพ์เงยหน้าขึ้นก่อนจะยิ้มจางๆให้หญิงสาวร่างสูงที่ยืนยิ้มกว้างอยู่หน้าประตูแพรเพื่อนสนิทของเธอสมัยเล่นดนตรีในวง The Windermere แพรเดินเข้ามาพร้อมกับกระเป๋ากล้องใบใหญ่และรอยยิ้มแสนซนเหมือนเคยเธอเดินสำรวจรอบร้านด้วยความสนใจก่อนจะหยุดมองกีตาร์เก่าและถอนหายใจพิมพ์นี่เธอหันหลังให้ดนตรีจริงๆเหรอพิมพ์ยิ้มบางๆพลางเทน้ำเย็นให้แพร
เราแค่ไม่รู้ว่าจะกลับไปเล่นมันอีกทำไมตอนนี้แค่อยู่เงียบๆก็พอใจแล้วแพรนั่งลงตรงข้ามพลางวางมือบนโต๊ะเธอเคยได้ยินงานเสียงแห่งชุมชนไหมพิมพ์เลิกคิ้วอย่างสงสัยเทศกาลดนตรีเพื่อระดมทุนช่วยชุมชนใช่ไหมแพรพยักหน้าใช่ปีนี้พวกเขาจะจัดใหญ่ขึ้นมีนักดนตรีมากมายที่อยากมอบพลังใจให้กับผู้คนในยุคที่สังคมยอมรับความหลากหลายมากขึ้นนี่คือโอกาสดีนะพิมพ์ไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อเธอเองด้วยพิมพ์นิ่งฟังอย่างช่างใจแพรจ้องเธอตรงๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังทุกวันนี้คนยอมรับความรักทุกรูปแบบแล้วนะพิมพ์ความรักหญิงรักหญิงไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไปแต่สิ่งที่สำคัญคือเธอต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนคำพูดของแพรเหมือนทิ่มแทงความรู้สึกลึกๆของพิมพ์คืนนั้นหลังจากแพรกลับไปพิมพ์นั่งอยู่ในร้านตามลำพังแสงไฟอ่อนๆสะท้อนเงาของเธอบนผนังเธอหยิบกีตาร์ขึ้นมาลองดีดสายเบาๆเสียงแรกที่ออกมาทำให้หัวใจเธอสั่นไหวท่วงทำนองที่เธอเคยรักแต่ละโน้ตเหมือนภาพความทรงจำที่ฉายซ้ำขึ้นมาเธอหลับตาลงปล่อยให้นิ้วไล้ไปตามสายกีตาร์เช้าวันรุ่งขึ้นแพรกลับมาพร้อมเอกสารและโปสเตอร์ของเทศกาลเธอวางไว้ตรงหน้าอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลงคิดให้ดีนะพิมพ์ถ้าเธอไม่มาจะมีคนมากมายพลาดโอกาสได้ฟังเสียงของเธอพิมพ์จ้องโปสเตอร์นั้นอยู่พักใหญ่ก่อนจะถอนหายใจเราไม่รู้ว่าเราจะกลับไปเป็นคนเดิมได้ไหมแต่เราอยากลองดูอีกครั้งแพรยิ้มกว้างดีแล้วเธอไม่ต้องเป็นคนเดิมหรอกแค่เป็นตัวเองในแบบที่เธออยากเป็นการตัดสินใจกลับมาเล่นดนตรีของพิมพ์สร้างความตื่นเต้นในหมู่ชาวบ้านเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มแวะมาที่ร้านของเธอเพื่อฟังเธอลองซ้อมบางครั้งพวกเขาก็ขอให้เธอสอนจับคอร์ดกีตาร์ง่ายๆเสียงหัวเราะเล็กๆที่เกิดขึ้นในร้านทำให้พิมพ์รู้สึกถึงบางอย่างที่เคยขาดหายไปวันก่อนการแสดงจริงพิมพ์เดินทางมาที่กรุงเทพพร้อมกับแพรเธอมองทิวทัศน์ที่เคยคุ้นตาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเสียงของเมืองใหญ่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิมเมื่อถึงวันงานพิมพ์ยืนอยู่หลังเวทีมองเห็นผู้คนมากมายทั้งชายหญิงและคู่รักหลากหลายเพศที่ยืนเคียงข้างกันด้วยรอยยิ้มเธอสูดลมหายใจลึกกำกีตาร์ในมือแน่นและก้าวขึ้นเวทีเสียงแรกที่เธอดีดออกมากลายเป็นเสียงเพลงแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากหัวใจตัวเองอีกครั้งเสียงผู้คนในงานเทศกาลเสียงแห่งชุมชนดังขึ้นท่ามกลางความคลึกครื้นจากบรรดานักดนตรีและชาวบ้านที่มาร่วมงานลมเย็นจากแม่น้ำพัดผ่านเวทีกลางแจ้งที่ประดับด้วยไฟประดุจดวงดาวราวกับทุกอย่างกำลังบอกให้รู้ว่าคืนนี้พิเศษกว่าคืนไหนๆเสียงพิธีกรประกาศชื่อพิมพ์มือกีตาร์แห่งวง The Windmill ทำให้เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วลานแสดงหลายคนตื่นเต้นที่ได้เห็นเธอกลับมาบนเวทีอีกครั้งหลังจากหายหน้าไปนานหลายปีพิมพ์ก้าวขึ้นเวทีด้วยท่าทีสงบนิ่งแต่ในใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาดวงไฟสาดส่องให้เธอเห็นกลุ่มผู้ชมที่เฝ้ารอเสียงหัวใจของเธอแผ่วเบาแต่เธอเลือกจะก้าวข้ามความกลัวนั้นเธอหยิบกีตาร์โปร่งไม้ตัวเก่าที่เคยผ่านเรื่องราวมากมายมาวางบนตักและปรับสายเบาๆเธอเริ่มดีดคอร์ดแรกเสียงกีตาร์ที่แสนคุ้นเคยกลับทำให้ทุกอย่างในใจเธอนิ่งสงบเสียงเพลงเริ่มแผ่วไล่ไปตามลมเย็นทุกคนในงานเงียบฟังท่วงทำนองด้วยความตั้งใจ
ยังจำได้ไหมความฝันที่เราเคยฝากไว้ในดอกไม้เสียงของพิมพ์นุ่มลึกและเต็มไปด้วยอารมณ์ราวกับเสียงนั้นมาจากหัวใจเสียงกีตาร์ประสานกับเสียงร้องจนทำให้ผู้ฟังหลายคนเผลอน้ำตาคลอบทเพลงนั้นคือเพลงที่พิมพ์เคยแต่งให้แก้มในช่วงเวลาที่เธอยังเชื่อว่ารักแท้จะเป็นไปได้เนื้อเพลงเล่าถึงความรู้สึกอันอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความไม่สมหวังแม้ความฝันต้องลบเลือนไปแต่ฉันยังขอบคุณเธอเสมอน้ำเสียงของพิมพ์ที่แผ่วลงในท่อนสุดท้ายเหมือนเสียงของคนที่ได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เก็บไว้มานานแสนนานระหว่างที่เธอร้องเพลงนั้นพิมพ์สะดุดตากับเด็กสาวคนหนึ่งในฝูงชนที่ยืนอยู่แถวหน้าเด็กสาวอายุราว17 ปีสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าพอดีตัวและกางเกงยีนขาดที่ดูคล้ายๆกับสไตล์ของเธอสมัยเป็นวัยรุ่นเด็กสาวคนนั้นมองเธอด้วยดวงตาเปล่งประกายและที่น่าทึ่งที่สุดคือเธอร้องตามเพลงได้ทุกประโยคเสียงเพลงของเธอไม่เคยหายไปจากหัวใจฉันเลยเด็กสาวพึมพำตามพิมพ์สบตาเด็กคนนั้นชั่วครู่ความบริสุทธิ์และความชื่นชมในแววตานั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในวันที่เธอยังเชื่อว่าดนตรีมีพลังจะเชื่อมโยงผู้คนเมื่อเสียงเพลงจบลงเสียงปรบมือดังสนั่นไปทั่วลานแสดงผู้ชมหลายคนลุกขึ้นยืนปรบมือให้เธออย่างยาวนานบางคนตะโกนเชียร์ชื่อเธอด้วยความประทับใจพิมพ์ยิ้มและก้มศีรษะให้ผู้ชมน้ำตาอุ่นๆคลอในดวงตาของเธอไม่ได้ร้องไห้เพราะความเสียใจอีกต่อไปแต่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนหัวใจได้กลับมาเต้นแรงอีกครั้งหลังจากลงจากเวทีเด็กสาวคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอพร้อมรอยยิ้มพี่พิมพ์คะเพลงนี้เป็นเพลงที่แม่หนูเคยร้องกล่อมหนูตอนเด็กๆทุกครั้งที่ฟังหนูรู้สึกเหมือนแม่กำลังเล่าเรื่องความฝันให้หนูฟังพิมพ์ชะงักไปก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงนุ่มแม่ของหนูชื่ออะไรเหรอเด็กสาวยิ้มบางๆพลางตอบชื่อแก้มค่ะพิมพ์นิ่งไปชั่วขณะราวกับโลกหยุดหมุนความทรงจำที่เธอเคยเก็บไว้อย่างแน่นหนากำลังกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาพร้อมความเจ็บปวดหักแต่นำความอบอุ่นลึกซึ้งเข้ามาแทนในใจของเธอรู้ดีว่าบทเพลงที่เธอเคยเล่นเพื่อความรักที่ผิดหวังได้กลายเป็นสะพานเชื่อมโยงให้เธอได้พบกับบางสิ่งที่มีความหมายมากกว่านั้นความทรงจำที่ถูกส่งต่อให้ใครอีกคนด้วยความรักที่แท้จริงเสียงดนตรีจากลานแสดงยังคงแว่วดังไปทั่วบริเวณผู้คนทยอยจับจองที่นั่งในลานสนามหญ้าหลายคนเดินไปที่ร้านค้าเล็กๆรอบงานเพื่อหาขนมและเครื่องดื่มพิมพ์เดินทอดน่องไปตามทางเดินมองไปรอบๆด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไปเธอรู้สึกเบาขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานเสียงกระดิ่งเล็กๆดังขึ้นเบาๆเมื่อพิมพ์ผลักประตูคาเฟ่เล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากลานดนตรีกลิ่นหอมของกาแฟสดลอยฟุ้งมาแตะจมูกภายในคาเฟ่ตกแต่งเรียบง่ายด้วยโทนสีครีมและเฟอร์นิเจอร์ไม้ดูอบอุ่นเหมือนบ้านหลังเล็กๆที่รอคอยใครสักคนพิมพ์เดินไปที่เคาน์เตอร์และทันใดนั้นเองหญิงสาวร่างโปร่งในเสื้อยืดสีขาวและผ้ากันเปื้อนสีเอิร์ธโทนก็โผล่ออกมาพร้อมรอยยิ้มสดใสพี่พิมพ์ใช่ไหมคะพิมพ์ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มตอบใช่ค่ะแต่เรารู้จักกันด้วยเหรอหญิงสาวหัวเราะเบาๆก่อนจะแนะนำตัวหนูชื่อมะปรางค่ะเป็นเจ้าของร้านนี้เองหนูไปดูพี่เล่นเพลงเมื่อกี้มาพี่ไม่รู้หรอกว่าหนูชื่นชมพี่มานานแค่ไหนแล้วพิมพ์เลิกคิ้วด้วยความแปลกใจเรานี่น่าเหรอ
แต่เราหายไปจากวงการตั้งนานแล้วนะมะปรางพยักหน้าดวงตาเปล่งประกายใช่ค่ะแต่นั่นแหละที่ทำให้หนูประทับใจตอนเด็กๆหนูเคยได้ยินแม่เปิดเพลงของพี่แล้วพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่หนูกลับรู้สึกว่าพี่เป็นคนที่กล้าหาญที่สุดพิมพ์หัวเราะในลำคอเบาๆเธอรู้สึกแปลกประหลาดใจที่มีใครบางคนเห็นเธอในมุมที่เธอไม่เคยมองตัวเองมาก่อนมะปรางชวนพิมพ์นั่งโต๊ะเล็กๆใกล้หน้าต่างก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงซื่อตรงพี่พิมพ์ทำให้หนูรู้สึกว่าการเป็นตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดถึงแม้จะมีช่วงที่เหนื่อยและรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ถ้าเรายอมรับตัวเองและไม่วิ่งหนีความเจ็บปวดเราก็จะผ่านมันไปได้พิมพ์มองมะปรางด้วยความรู้สึกอุ่นในใจคำพูดของมะปรางไม่ใช่การชื่นชมธรรมดาแต่มันเป็นการยืนยันว่าการเดินทางของเธอมีความหมายหนูเปิดร้านนี้เพราะชอบดูผู้คนมาพักใจหนูเลยอยากให้คาเฟ่นี้เป็นเหมือนบ้านของคนที่ต้องการรอยยิ้มใหม่ๆในชีวิตมะปรางยิ้มอ่อนโยนและยื่นเมนูเครื่องดื่มให้พิมพ์รับเมนูมาแต่เธอกลับสนใจเรื่องราวของมะปรางมากกว่าเธอถามยิ้มแล้วเธอล่ะมีอะไรที่ทำให้เธอต้องเริ่มต้นใหม่หรือเปล่ามะปรางนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มบางๆหนูเคยถูกคนรอบข้างบอกว่าหนูเป็นคนแปลกหนูชอบผู้หญิงแล้วเคยถูกปฏิเสธความเป็นตัวเองจากครอบครัวแต่พอเวลาผ่านไปหนูเรียนรู้ว่าเราต้องเป็นตัวของเราเองให้ได้ก่อนถึงจะสร้างความสุขให้คนอื่นได้พิมพ์ฟังแล้วเผลอยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัวเธอมองมะปรางด้วยความรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนใหม่ที่เข้าใจสิ่งที่เธอเคยผ่านมาเธอเก่งมากเลยนะมะปรางหลังจากบทสนทนาจบลงมะปรางยกกาแฟลาเต้อุ่นๆมาเสิร์ฟให้พิมพ์แก้วนั้นมีลายฟองนมรูปดอกไม้เล็กๆที่ถูกวาดด้วยความประณีตพิมพ์ยกแก้วขึ้นจิบก่อนจะหัวเราะเบาๆรสชาติดีเหมือนรอยยิ้มของเธอเลยมะปรางหน้าแดงเล็กน้อยแต่ก็ยังยิ้มกว้างพี่พิมพ์ต้องแวะมาบ่อยๆนะคะคาเฟ่นี้จะมีเพลงดีๆให้พี่ฟังทุกครั้งที่มาพิมพ์มองมะปรางและรู้สึกได้ว่ารอยยิ้มของคนตรงหน้าไม่ใช่เพียงความชื่นชมของแฟนเพลงเท่านั้นแต่มันคือความจริงใจของใครบางคนที่พร้อมจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เธอได้พักพิงเสียงดนตรีจากลานแสดงยังคงดังไกลแต่เสียงหัวใจของพิมพ์กลับดังชัดกว่าในความเงียบเธอรู้สึกถึงความหวังเล็กๆที่ก่อตัวขึ้นในใจคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของรอยยิ้มใหม่ในชีวิตของเธออีกครั้งไม่ใช่เพียงแค่เพื่อเธอแต่เพื่อใครบางคนที่เชื่อว่าเสียงเพลงของเธอจะยังคงงดงามเสมอเช้าวันใหม่ในย่านชุมชนเล็กๆเสียงนกร้องแผ่วเบาเคล้ากับกลิ่นกาแฟหอมฟุ้งจากร้านคาเฟ่เล็กๆบ้านมะปรางที่ตั้งอยู่ใกล้ลานดนตรีบรรยากาศอบอุ่นที่มะปรางสร้างขึ้นทำให้ใครหลายคนรู้สึกเหมือนได้ก้าวเข้ามาในสถานที่ที่ปลอดภัยและเปี่ยมด้วยรอยยิ้มพิมพ์ก้าวเข้ามาในร้านพร้อมเสียงกระดิ่งที่ดังแผ่วเบามะปรางที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ส่งยิ้มกว้างให้ทันทีพี่พิมพ์มานั่งตรงนี้เลยนะคะมุมเดิมที่พี่ชอบพิมพ์หัวเราะเบาๆพลางเดินไปนั่งที่โต๊ะใกล้หน้าต่างโต๊ะตัวนี้เป็นมุมที่แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาพอดีเธอทำนี่ทุกเช้าเลยเหรอชวนเรามาดื่มกาแฟแบบนี้พิมพ์เอ่ยพลางมองมะปรางที่เดินเข้ามาพร้อมแก้วกาแฟลาเต้มะปรางวางแก้วลงตรงหน้าและยิ้มด้วยดวงตาที่เป็นประกาย
ถ้าพี่พิมพ์ไม่เบื่อหนูก็จะชวนทุกวันค่ะเพราะการคุยกับพี่ทำให้หนูได้ฟังเรื่องราวดีๆหลังจากนั่งจิบกาแฟและพูดคุยเรื่องทั่วๆไปมาปรางมองพิมพ์ด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็นพี่พิมพ์เคยคิดไหมคะว่าดนตรีของพี่จะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้พิมพ์นิ่งไปเล็กน้อยคำถามนั้นเหมือนสะท้อนบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดถึงมาก่อนเธอเคยคิดเสมอว่าดนตรีของเธอเป็นเพียงเสียงกีตาร์ธรรมดาที่ส่งผ่านความรู้สึกส่วนตัวแต่เธอไม่เคยคาดหวังว่ามันจะมีความหมายต่อใครเราไม่เคยคิดมาก่อนจนกระทั่งเจอเธอพิมพ์ยิ้มก่อนจะพูดต่อเราคิดเสมอว่าเราเป็นแค่คนที่ล้มเหลวในความรักแต่เธอทำให้เรารู้ว่าเสียงเพลงของเรามีค่ามากกว่าที่คิดมะปรางยิ้มรับก่อนจะเอียงคอมองด้วยท่าทางชวนคุยหนูว่าเสียงเพลงของพี่มีพลังนะคะพี่ไม่คิดจะเขียนเพลงใหม่บ้างเหรอพิมพ์หัวเราะในลำคอพลางสายหน้าเล็กน้อยเขียนเพลงใหม่งั้นเหรอเราไม่แน่ใจว่าเราจะเขียนเรื่องราวของใครได้อีกมะปรางทำหน้านึกก่อนจะยิ้มแฉ่งถ้าพี่ไม่รู้จะเขียนถึงใครลองเขียนถึงกาแฟของหนูดูสิคะพิมพ์หัวเราะเสียงดังเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนความรู้สึกอบอุ่นนั้นซึมซาบเข้ามาจนเธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเดิมอีกครั้งเธอรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติของมะปรางความเรียบง่ายและความสบายใจที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรโอเคงั้นเราอาจจะเขียนเพลงชื่อลาเต้แห่งรอยยิ้มดูดีไหมพิมพ์แกล้งพูดติดตลกมะปรางหัวเราะลั่นจนลูกค้าหันมามองก่อนเธอจะลดเสียงลงและยิ้มเขินถ้าพี่เขียนจริงหนูจะชงลาเต้ให้พี่ฟรีไปตลอดชีวิตเลยค่ะหลังจากที่บทสนทนาสนุกจบลงทั้งสองคนนั่งเงียบกันไปชั่วครู่แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความสบายใจพิมพ์มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นใบไม้ปลิวตามสายลมและรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกหนักอึ้งในใจออกไปทีละน้อยขอบคุณนะมะปรางพิมพ์พูดขึ้นเบาๆมองหน้ามะปรางด้วยแววตาที่มีรอยยิ้มซ่อนอยู่มะปรางเลิกคิ้วขอบคุณหนูเรื่องอะไรคะขอบคุณที่ทำให้เรายิ้มได้อีกครั้งความเป็นธรรมชาติของมะปรางทำให้พิมพ์เริ่มค้นพบความสุขเล็กๆในชีวิตอีกครั้งเสียงหัวเราะและบทสนทนาในคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้ไม่ใช่แค่การพูดคุยธรรมดาแต่เป็นช่วงเวลาที่ทำให้พิมพ์รู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นตัวเองในมุมเล็กๆของคาเฟ่ที่อบอุ่นเสียงดนตรีในหัวใจของพิมพ์เริ่มบรรเลงบทใหม่บทที่เต็มไปด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง